ครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะวันนี้เพราะอะไรล่ะสัญญาณของมี่ครับเดี๋ยวจะลงตอนเย็นเลยครับทีเดียว3 คลิปไปเลยเนาะก็มันสัญญาณเนาะลงไม่ได้จัดเต็มไปเลยครับอยู่ในป่าครับ ว่าในป่าของแท้เลยครับโอ้โหผมนี่อะไรนะขาดการติดต่อจากโลกภายนอกเลยครับ ตรงนี้สวยมากเลยนะเหมาะกับการถมที่ครับมาเร็วอ้าวอะไรมีอะไรเหรอไม่ติดกระบะนะครับเพราะมันไม่เปียกนี่ทีมงานไหนเนาะผมไม่เคยเห็นเลยนะเอามาช่วยวิ่งครับจัดหนักจัดเต็มทุก24 ชั่วโมงแบบไหนกระบะคันนี้เหมือนเล็กนะเพราะว่า2 เมตรมั้งกว้าง2 เมตรครับ2 เมตร 10ไปใช่ไหมยาวก็2 เมตร 50ถึงไหมผมว่าถึงนะ2 เมตร 1 เมตร 2 เมตร
อ่ะประมาณนั้นเลยครับประมาณ3 เมตรนะ แต่ดูมันสั้นครับนี่บรรยากาศฝั่งนี้เป็นไงครับ ทะเลครับ ผมเดินไปโน่นเลยเมื่อกี้ผมทำทางไปแล้วครับ ผมจะไปพักอยู่ฝั่งโน้นเลยไม่พักอยู่ฝั่งนี้ครับ มันรกครับอันตรายไม่กล้านอนในนี่หรอก เห็นไหมกิ่งไม้อะถ้าลมนะถ้าลมมาแรงๆนี่ที่น้องคิดสภาพดูครับ มันล้มเลยนะ มันมีแต่ต้นไม้ตายเลย ผมก็เลยเจาะไปนู่นเลยครับ ไปนอนห่างๆดีกว่าปลอดภัยไว้ก่อนเนาะแม่นไหมใช่ไหม ใช่แล้วเนาะก็ประมาณนี้ปุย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 เราเดินไปฝั่งโน้นนะพาไปดูอะไรนะพาไปดูกระท่อมที่ตากับลูกไว้ในน้ำเลยนะวันนะเห็นไหมวันนะเพราะว่าตาแกน่าจะนอนอย่างนี้นะเนาะแล้วก็ฝากไว้กับตาก็ได้ครับนี่ฝากไว้นี่เลยบรรยากาศจริงสวยงามอ่ะพี่น้องเห็นไหมสวยงามจริงนี่เห็นไหมมีคนนอนอยู่นี่ด้วยหลายคนเลยครับแต่ชัยนั่นเองฮะใจบอกว่าทำทางลงตรงนี้ลงได้ไหมนี่ลงได้เนาะแต่มันรถมาเอาฝั่งนี้ได้นะมาเนาะแต่เอาฝั่งนู้นก่อนก็ได้ครับพวกเรามาอย่างชิวๆครับไปตรงนี้เลยตอนเช้าผมก็ขึ้นตรงนี้เลยครับมาทำงานคืน แก้วติดน้ำเลยส
บายแล้วทีนี้